อยิงเข้าเรื่องรัฐบาลใหม่ตอนนี้เลยถึงการแก้ปัญหามันจะต้องไปในทิศทางไหนยังไงนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องไปคุยกับคุณมาเนตไหมหรือยังไงคะในการแก้ไขปัญหาในขณะที่ตอนนี้เก้าอี้ของกระทรวงกลาโหมมันยังไม่มั่นคงเนาะยังไม่มีใครเข้ามาดูแลก็ไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนทหารก็กองทัพภาคที่2เราป้องกันชายแดนเหมือนเดิมเราก็ทำหน้าที่ของข้าราชการประจำนะครับมันเป็นระบบของเขาอยู่แล้วการเมืองเขาก็ปัจจุบันก็ได้ท่านนายกรัฐมนตรีใหม่แล้วเดี๋ยวจะจัดตั้งรัฐบาลก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับก็ดำเนินการไปตามคันลองของประชาธิปไตยแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ยินดีกับท่านด้วยแล้วก็ดำเนินการเป็นกำลังใจให้ในการแก้ปัญหาตามแนวชายแดนและความมั่นคงของประเทศให้ประสบความเรียบร้อยคุณมาเน็ตมีการโพสต์แสดงความยินดีกับนายกอนุทินนะคะมันจะเป็นทิศทางที่ดีไหมคะว่ารัฐบาลสองรัฐบาลจะมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันได้ก็ทิศทางที่ดีครับทิศทางที่ดีแต่การเจรจาต้องอยู่ผลประโยชน์ของประเทศชาติภารกิจหลักๆที่ต้องดำเนินการทำเลยน่าจะต้องเป็นเรื่องอะไรคะเรื่องความเชื่อมั่นแล้วก็ความไว้วางใจของสองประเทศมากกว่าครับเพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นให้เร็วภารกิจเราหลังจากนี้จนจะถึงวันเกษียณนะคะจะมีปฏิบัติภารกิจอะไรในไทยก็ทำหน้าที่งานในหน้าที่อยู่แล้วครับทั้งรักษาความมั่นคงภายในเรื่องยาเสพติดแล้วก็การป้องกันชายแดนแล้วก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมวันนี้มีกำลังใจที่ดีไหมคะเพราะว่าชาวบ้านมาดีครับดีขอบคุณพี่น้องประชาชนดีเหมือนเดิมครับดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับมันไหลอย่าตอบสั้นเนี่ยยังไม่ถึง5 นาทีเลย